ที่ยวเซี่ยงไฮ้2026บอกมือจะบอกว่ามาเซี่ยงไฮ้รอบนี้ได้ไปที่สวยๆเท่ๆแบบเยอะมากแล้วก็เที่ยวง่ายมากๆรอบนี้กิ๊บมีได้ไปย่านอาร์ตย่านมิวเซียมของเซี่ยงไฮ้แล้วก็มีได้ไปมุมถ่ายรูปตอนกลางคืนที่สวยแบบไม่ต้องไปยืนเบียดใครด้วยตรงนี้ไม่รู้เรียกว่าอะไรแต่แบบสวยมากเลยครั้งนี้กิ๊บก็มาเที่ยวกับคุณเจ้าและคุณเจเหมือนเช่นเคยแน่น้องจะบอกว่ามันอยู่ที่แบบป่ะเฮ้ยใครมีแผนจะไปเซี่ยงไฮ้หรือว่าอยากหาคลิปดูผ่อนคลายสบายๆวันหยุดเดี๋ยววันนี้พาไปเที่ยวด้วยกันวันนี้กินหิวนิดหน่อยเดี๋ยวจะเป็นโรคกระเพาะอันนี้มันเห็นเราปะกล้องเห็นเราปะต้องหันไปอีกนี่เห็นเยอะเห็นหันไปทางคุณเยอะก็ได้อ้าวอ่านอยู่แล้วตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันเราอยู่ที่เซี่ยงไฮ้แล้ววันนี้เป็นวันที่2แล้ววันนี้เป็นวันที่2เมื่อวานไม่นับเมื่อวานอะไรวะเมื่อวานเราไปเดินเล่นเดอะบันเมื่อวาน เขาเล่นอะไรมาถึงไฟเช้าแล้วก็เลยสนุกสนานกันแล้วก็เลยแค่เดินเล่นเล่อยเปื่อยไม่ได้ถ่ายอะไรแต่วันนี้เริ่มด้วยการกินข้าวเดี๋ยววันนี้จะพาไปสำรวจโซนที่เป็นเหมือนโซนมิวเซียมโซนอาร์ตมิวเซียมของเซี่ยงไฮ้ที่ไม่ค่อยเห็นคนมาแต่มันเป็นโซนเลยที่แบบจะมีมิวเซียมต่อๆกันริมแม่น้ำหรือเราเข้าใจมันคือเสียหลงป่ะแต่จริงมันคือสิ่งนี้ของบะหมี่ครั้งล่าสุดที่กิ๊บเดินทางมาเซี่ยงไฮ้เนี่ยก็คือเมื่อ2ปีที่แล้วแล้วครั้งนั้นก็แจ็คพอตมากว่าเจอพายุไต้ฝุ่นเข้าตอนวันกลับผลก็คือไฟล์ดีเลย์ไป8ชั่วโมงและตอนนั้นกิ๊บก็ไม่มีประกันเดินทางก็เลยทำอะไรไม่ได้แต่ตอนนี้กิ๊บมีลูกค้าประกันเดินทางเข้าแล้วค่ะซึ่งก็คือประกันเดินทางต่างประเทศของชับนั่นเองบางคนอาจจะไม่ทราบกิ๊บเองก็เพิ่งทราบว่าประกันเดินทางของชับเนี่ยเขาครอบคลุมตั้งแต่ก่อนเดินทางไปจนถึงหลังเดินทางเลยสมมุติว่ามีเหตุฉุกเฉินทำให้เราไม่สามารถเดินทางได้แล้วตาม4เงื่อนไขนี้พวกค่าตั๋วเครื่องบินค่าโรงแรมค่ามัดจำค่าทัวร์อะไรต่างๆที่เราจ่ายล่วงหน้าไปแล้วเราไม่สามารถไปเคลมกับผู้ให้บริการได้เนี่ยชับเขาก็จะช่วยซัพพอร์ตส่วนนี้ให้อย่าง3ข้อแรกเนี่ยคือครอบคลุม30วันล่วงหน้าเลยเพราะงั้นซื้อประกันเดินทางไว้แต่เนิ่นๆดีกว่าแน่นอนถ้าเราเดินทางไปแล้วขนส่งสายการบินทางกระเป๋าเราพังกระเป๋าเราบุบแล้วเราไม่สามารถเคลมกับสายการบินได้ชับก็คุ้มครองเหมือนกันเรื่องปีที่แล้วที่ไฟล์ดีเลย์ไป8ชั่วโมงเพราะไต้ฝุ่นเข้าเนี่ยถ้าเป็นตอนนี้ถ้าไฟล์ดีเลย์6ชั่วโมงเราสามารถเคลมเป็นเงินก้อนเหมาได้เลยแบบไม่ต้องเก็บใบเสร็จให้วุ่นวายค่ารักษาพยาบาลคุ้มครองสูงสุด6ล้านบาทถ้าไม่สบายที่ต่างประเทศเข้าโรงพยาบาลได้เลยหรือถ้าป่วยหนักแบบต้องนอนโรงพยาบาลก็ไม่ต้องสำรองจ่ายล่วงหน้าแล้วถ้ายังไม่หายยังสามารถกลับมารักษาต่อที่ไทยได้อีก21วันชับเขาก็จะคุ้มครองเหมือนกันหรือถ้าใครที่แบบไม่สบายใจที่จะเข้าโรงพยาบาลต่างประเทศก็สามารถมารักษาที่ไทยได้ใครที่มีแผนจะไปเที่ยวไหนเนี่ยก็อย่าลืมซื้อประกันเดินทางกับชับนะคะสามารถใช้โค้ดกิฟต์25ก็จะได้ส่วนลด 25% เท่านี้เราก็จะไปเที่ยวอย่างสบายใจแล้วแต่ก่อนจะไปเที่ยวที่แรกกันไปเติมคาเฟอีนกันก่อนกำลังจะไปร้านกาแฟเราไม่นั่งไอ้นี่เลยนะรถไฟเพราะอะไรดีถูกก็ถูกแบบขี้เกียจแค่นั้นแหละทีนี้จะไม่มีการสอนนั่งรถไฟอะไรทั้งนั้นเพราะว่าเรานั่งดีล้วนเลยแต่จริงนั่งรถไฟก็ไม่ยากนะอยากลองไหมไม่เป็นไรโอเค6 หยวนถ้านั่งรถไม่ตกคนละ5 หยวนโอเคงั้นก็นั่งรถต่อไปดีต่อไปแต่แล้วแต่รู้นะโอเคเรามากันที่ T12 Lab ที่เป็นร้านกาแฟร้านดังซึ่งดังจริงเพราะว่าคนแน่นมากตอนแรกเกือบจะถอดใจแล้วเพราะไม่มีที่นั่งแต่ว่าสุดท้ายก็ได้โต๊ะพอดีก็เลยสั่งกาแฟถือว่าอร่อยเลยแหละคนเยอะมากไม่ได้ expect ว่าจะเยอะขนาดนี้น่ารักมากเลยร้อยยังไม่ถึงเลยเข้าเลยร้อนไหมไม่ร้อนอากาศเย็นแต่อร่อยดีใครที่แพลนว่าจะมาตามรอยกิฟเป๊ะๆเลยเนี่ยจะบอกว่าทริปมันแบบช้ามากนะทริปแบบว่าตื่นสายทุกวันเช้าเข้าไปกาแฟปุ๊บออกเลยไม่ใช่เธออะเอาให้ตื่นก่อนเช้าตั้งไปวิ่งก็ไม่ตื่นมาดูแพลนแล้วก็แบบมันน่าจะยาวก็เลยแบบยังไม่ไปดีกว่าอย่าให้มีครั้งที่2อย่าฉันตื่นนะตี 4นาฬิกาปลุกอย่าให้มีครั้งที่4ครั้งที่5ครั้งที่6มีแค่2 ครั้งเองเมื่อเช้าฉันก็ตื่น2 รอบเลยอุตส่าห์เปลี่ยนเสียงแล้วนะใช่แบบเสียงมันนุ่มนวลจังเลยของใครนะปกติจะแบบแต่มุมแรกเนี่ยเป็นมุมที่เจมบอกว่าฮิตมากๆในหมู่ช่างภาพแล้วก็อินสตาแกรมเมอร์เป็นบันไดสีแดงที่ได้แรงบันดาลใจมาจากเชฟนี้ที่เป็นเหมือนวงกลมที่มันเดินวนไม่สุดไม่สิ้น
เฮ้ยหิมะตก คอนทราสต์ปะหิมะตกมีคนเช็ด Infinity Space บันไดแดงชื่อ Infinity Space อยู่ห้างชื่อ New Bun Red Lane นิวบัน ใช่ปะบันไดก็หาไม่ยากนะ เพราะว่ามองเห็นตั้งแต่ชั้นล่างเลย ก็แค่ขึ้นบันไดเลื่อนไป แล้วเราก็จะเจอกับบันไดสีแดง ตอนที่ไปในกิฟก็ไม่ได้ลองเดินนะว่ามันแบบว่า วนไม่จบไม่สิ้นจริงไหม แต่ใดๆก็คือถ่ายรูปออกมาสวยมาก ได้ไปกี่รูปแล้ว ได้ไปประมาณ 50 รูปได้ next station next station museum West Bund Museum งงเพิ่งกินแต่เราเพิ่งกินแฟร์ไปนะ งงเหมือนกัน กาแฟเขาใส่ยาลดความรู้สถานที่ต่อไปที่เราจะไปกันมีชื่อว่า West Bund Museum West Bund Museum West Bund Museum ออกแบบโดยเดวิดชิปเปอร์ฟิลด์เซอร์เดวิดชิปเปอร์ฟิลด์เดวิดชิปเปอร์ฟิลด์เนี่ยเป็นสถาปนิกชาวอังกฤษที่มีชื่อเสียงเรื่องการสร้างสถาปัตยกรรมที่เคารพบริบทเคารพประวัติศาสตร์แล้วก็สถานที่รอบข้างเป็นหนึ่งในสถาปนิกที่ได้รางวัล Pritzker Prize เมื่อปี 2023 ก็คือเหมือนรางวัลแบบโนเบลสำหรับสาขาสถาปัตยกรรมนี่แหละคือกิ๊บชอบงานเขามากผลงานเขาเนี่ยจะดูเรียบไม่กระตกกระตากซึ่งกิ๊บชอบมากเขาได้มีผลงานในเซี่ยงไฮ้หลายที่เลยอันนี้ก็เป็นหนึ่งในนั้น เลื่อนอะ ดูโมเดลดิก่อนฉันก็ตัดฉันเกลียดมากเลยครับตะวันอันนี้ส่วนอันนั้นคือเซ็นเตอร์ปอมปิดูที่ปารีสอีกความพิเศษของที่เนี่ยคือเขาคอลแลบกับเซ็นเตอร์ปอมปิดูที่เป็นโมเดิร์นอาร์ตมิวเซียมที่ปารีสซึ่งตึกนี้เป็นตึกที่ดังมากเหมือนกันเป็นตึกที่เขาเรียกว่าเป็น Inside Out ความหมายก็คือพวกโครงสร้างอะไรต่างๆที่ปกติจะถูกซ่อนอยู่ข้างในเนี่ยตึกนี้เขาก็เอาออกมาข้างนอกเลยแล้วพอเขาเป็นพาร์ทเนอร์กันเนี่ยหมายความว่า exhibition หรือว่างานศิลปะต่างๆที่จัดแสดงที่เซ็นเตอร์ปอมปิดูก็จะมีแวะเวียนมาที่ West Bund Museum ด้วยแต่ตอนที่กิ๊บไปเนี่ยค่าตั๋วเข้าค่อนข้างแพงนะประมาณ1,000เลยกิ๊บก็เกรงใจเพื่อนๆก็เลยไม่ได้เข้าไปข้างในก็เลยแวะไปกินกาแฟกินแซนด์วิชแล้วก็เดินเที่ยวข้างนอกแทนแต่ด้วยความที่ตึกมันเรียบมากๆเนี่ยก็เลยยืนถ่ายรูปเล่นกันแบบว่าเพลิดเพลินมากค่าเข้าอาจจะเกินงบเราไปนิดเราก็เลยไม่ได้เข้าไปดูข้างในกันเพราะว่าเราตั้งใจมาดูตึก ใช่เราตั้งใจมาดูตึกแต่ทีนี้ตอนแรกก็แบบเข้าไปข้างในแล้วเหมือนพวกโถง exhibition น่าจะมีของหรือเปล่าเราก็เลยแบบแอบจะได้นิดนึงแต่ก็มันก็แพงอยู่แล้วแต่เรามาถ่ายรูปเล่นข้างนอกแล้วกันก็ได้หลายรูปอยู่นะเยอะอยู่ใครมาแล้วแบบอยากเข้าไปดูข้างในก็ได้หรือว่าเดี๋ยวขึ้นให้ดูรูปสวยก็คือมาถ่ายรูปเฉยๆก็ได้ ค่าตั๋วแพงไปหน่อยอ่ะไปไหนกันต่อมันจะมีทางเดินริมแม่น้ำไปเรื่อยๆไปจนถึงอีกมิวเซียมนึงแล้วก็จะเดินชิวๆไปผิวพันผ่องวอกๆเลยดิสวยเลยตอนนี้จากตรงนี้ไปเนี่ยระหว่างทางก็จะเป็นทางเดินริมแม่น้ำจริงๆเส้นเนี้ยคือมีมิวเซียมเยอะมากๆถ้าใครมีเวลาก็คือเดินเล่นตรงนี้ได้ทั้งวันเลยทริปนี้ใช้กล้องอะไรทริปนี้ใช้กล้อง A7 ไฟจะพูดว่า F3 ลืมไม่เอี่ยมไม่เอี่ยมเลยกับเลนส์24-70 GM Mark II ไม่เห็นนะฉันเห็นได้ครับเราจะเดินไปจนถึงลองมิวเซียมเลยใช่ไหมใช่มันเดินได้20 นาทีประมาณน่ะกี่นาทีนะ20 20รองเท้าหนูสู้อยู่เนาะใช่สู้อยู่เก่งมากทุกคนมันอยู่ตรงไหนไม่รู้เดินไปเรื่อยก็เจอตรงนู้น20 นาทีเนี่ยคือเดินแบบรีบเดินนะแต่ว่ากิฟกับเพื่อนๆน่าจะเดินไปชั่วโมงเพราะว่าเดินไปแวะถ่ายรูปไปตลอดทางเลยเงยหน้ามองวิวเฮ้ยนี่ดูสีสวยว่ะใช่สีกระบอกคือป้ายเลยให้เดินไปดูเห็นปะไม่เห็นเดี๋ยวแปะรูปตรงนี้
โซนเนี้ยกิฟก็เพิ่งเคยมาครั้งแรกเหมือนกันเห็นเขาเรียกว่าเป็น West Bund Cultural Corridor คือเหมือนตรงเนี้ยเมื่อก่อนเขาเป็นย่านอุตสาหกรรมมาก่อนเราก็เลยจะเห็นโครงสร้างท่าเรือแล้วก็เครนขนถ่ายสินค้าเก่าของจริงที่ตอนนี้ถูกทาเป็นสีส้มแล้วก็ถูกเก็บรักษาไว้แถวนี้มันเป็นแบบทางเดินริมน้ำที่เขาทำมาตั้งแต่นู่นนะตั้งแต่มิวเซียมที่เราออกมาเมื่อกี้ลากมาเรื่อยๆจนถึงมิวเซียมต่อไปที่เลยประมาณ20 นาทีไม่เกินครึ่งชั่วโมง เป็นชั่วโมง เขาแบบริมน้ำเขาก็มีแบบทำเป็นที่นั่งมีคาเฟ่มีสวนสวนสาธารณะมีอะไรเงี้ยบรรยากาศดีอยู่คนก็พาน้องหมามาเดินเล่นเยอะสถานที่สุดท้ายของวันนี้เป็นอีกตึกที่เท่มากๆก็คือ Long West Bund Museum ที่เนี่ยเป็นมิวเซียมของเอกชนนะออกแบบโดยสถาปนิกชาวจีนชื่อว่าหลิวอี้ชุนตรงเนี้ยเคยเป็นท่าเรือขนถ่านหินมาก่อนเราก็เลยจะเห็นโครงสร้างที่เขาเก็บรักษาไว้ที่เราเห็นกันอยู่เนี่ยคือมันมีมาตั้งแต่ยุค 50 เลยนะแล้วถ่ายรูปออกมาคือเท่มากจริงๆข้างในมิวเซียมก็สวยนะแต่ว่าเขาห้ามถ่ายรูปถ่ายวิดีโอก็เลยไม่มีภาพมาให้ดูกัน 1 2 symmetry ได้นะ พอได้ ได้ ไปบิดเอาหน่อยนึง กิ๊กกับเพื่อนๆมาถึงที่เนี่ยตอนช่วงเย็นพอดีแสงแบบสวยมากแล้วถ่ายรูปกันแบบสนุกมากแล้วก็มาเจอมุมนี้ที่เป็นมุมล็อกเกอร์หมุนกล้องไปนี่หน่อยแน่รูปเดียวแบบให้น้อง จะบอกว่า ให้น้องดู มันอยู่ที่แบบเปล่า อยู่ที่แบบเปล่า เฮ้ยมันเกลียด เรียกว่าเราก็อยู่กันที่นี่จนพระอาทิตย์ตกเลย ได้อะไรไหม เยอะแยะ เยอะแยะ เยอะที่แปลว่าถ่ายได้ต่อ ใครที่ไม่ได้อยากช้อปปิ้งแต่ว่าอยากหาที่นั่งชิลเดินเล่นชิลๆถ่ายรูปเนี่ยโซนเนี้ยคือดีมากวันเสาร์อาทิตย์คนเยอะหน่อยแต่ก็ดูมีชีวิตชีวาดีกินอะไรกัน lobster king ปูอัดกุ้งอัด lobster อัด แต่จริงๆมันก็คือปูอัดบ้านเราอะรสชาติอย่างนั้นเลย อร่อยปะ ไก่เย็น แล้ววันแรกของเราก็จบกันไป มีคนหนาวแล้วหนาวไหม นิด ในที่สุดเขาก็หนาวแล้ว ไม่เคยจะหนาวเหมือนคนอื่นเขา ไม่คือชาวเซี่ยงไฮ้ยังแต่งตัวหนาวกว่า หนาวกว่าเจมส์ จริง ดูทุกคนใส่เสื้อดาว ๆ ฉัน หมด คนภูมิใจไหมอะ ก็ เนี่ย เป็น ทุ คน กคนใส่เสื้อดาวหมดจริงๆ มีเจมส์ใส่เสื้อคลุมได้อะ แน่นอนว่าเรามาเที่ยวกับน้องเจมส์นะคะ ตามสูตรก็คือน้องเจมส์จะต้องพาเราตื่นเช้าไปถ่ายรูป และน้องกิฟลีก็จะนอนไม่พอเหมือนเดิม ตอนนี้7:30 7:30ใช่ปะ 7 โมงยังไม่ครึ่งเลย จะไปถ่ายแสงเช้ากันที่เดอะบัน ผิดวิสัยมากตอนนี้ ทำไมอ่ะ ตื่นเช้า เมื่อคืนก็นอนหลับๆตื่นๆแต่สดใสประมาณนึง สดใส ไม่มาก เมื่อคืนนอนไม่ค่อยหลับอยู่แล้ววันไหนตื่นเช้านอนไม่ค่อยหลับตลอดเลยน้องเจมบอกว่าแสงเช้าที่เดอะบันสวย ก็เลยยอมตื่นเช้าไปเดี๋ยวไปดูกันเอาขา เอาขาตั้งออก จะได้แบบแบ่งเบาภาระของมือ สวยว่ะ ดูดิ สวยมากเรือมาคนยืน2 คนคนวิ่งผ่านเหมือนคิวเลย นี่เอาไปถ่ายรีวิวกล้องตัวนี้ได้แล้วเนี่ย ใช่เหรอ เป็นไงครับ แสงเช้า สวยแต่หนาวมือ แต่มีคนไม่มีถุงมืออะเอามา อีกแล้ว เอาถุงมือมาปะ ไม่เอามา คนละข้างไหม ได้อยู่ เดี๋ยวรอไม่ไหววะหน้าโก หน้าวอกเดี๋ยวต้องหลบข้างหน่อยวะ
จะดีขึ้นไหม วอกแบบไม่แย่นะ โอเคอันยองฮาเซโยชอนื่นกิฟอิมดีจ้า ไอเจ๊จุดแดงอะไรเหรอ เจอแล้ว อ๋อเจมอยากไปดูที่เขาคือเล่นอะไร จริงๆมันอารมณ์แบบเท่าที่รู้นะเหมือนแบบเล่นว่าวไอ้พวกริบบิ้นที่มัน อ๋อเป็น วนๆใช่แต่พอมันสะท้อนกับแสง แสงแดด ก็คือ ตอนเช้ามั มันจะสวย อ๋อ อุ้ยแล้ววันนี้คนเล่นเยอะด้วยอ่ะ ไปเดี๋ยวไปดูกัน เย่ เย่ ฉันปั่น สารฝันน้องเจมแสงสวยจังปกติเป็นคนไม่ชอบตื่นเช้าเลยนะแต่พอวันนี้ตื่นมาแล้วแสงสวยก็รู้สึกว่า คุ้มแล้ว หนูไปรีวิว แต่เหตุผลที่เราตื่นเช้าเนี่ยไม่ใช่แค่เพราะแสงเช้าค่ะ ทุกเช้าวันอาทิตย์เนี่ยก็จะมีเหมือนกลุ่มที่เขามาลำริบบิ้นกัน พอไปถึงทั้งเจมทั้งเจ้าก็คือตั้งใจมาก นั่งพร้อมกันด้วย ส่วนกิฟก็ นั่งเล่นรอฮะ อยากจะได้อะไรดี จริงเหรอ เดี๋ยวดูก่อน นี่ อุ้ย นี่ตึก เอา แส เรื่อง คน สวยว่าวงนี้ สวยเอ้ยเอาเรื่องว่ะ ขึ้นรูปตรงนี้ เห็นเขาตั้งใจถ่ายขนาดเนี้ยถ่ายออกมาโคตรสวย ยังไง วงนี้เล อ๋อย คุณอวดเขาเมื่อกี้ใช่ไห อ ม วดไปแล้วไง อ๋อ แฮปปี้ขอดูหน่อยคอมพลีท เนี่ยขึ้นรูปแล้วกันมันไม่เห็น เดี๋ยวขึ้นรูป ฟ้า เออ ฟินแล้วน้องเจมส์ ฟินโอเคคอมพลีท เลิกแล้วเหรอ เขาเล่น8 นอกจากมีคนออกมาวิ่งออกมาลำริบบิ้นกันแล้วเนี่ยก็จะมีคนออกมาลำไทยเก๊กกันด้วย ก็เพลินดีนะ แต่เนื่องจากว่าเราง่วงกันมากๆ เราก็เลยไปเดินหาร้านกาแฟกัน แต่ว่าโซนฝั่งเดอะบันเนี่ยพวกอาคารต่างๆมันเป็นอิฐสีส้มแล้วพออยู่กับแสงเช้าเนี่ยคือสวยมากคืออย่างกิฟตอนนั้นกิฟก็ง่วงๆกันนั้นแหละอาจจะไม่ได้อินมาก แต่ว่าคุณเจ้าคุณเจมส์ดูถ่ายรูปกันสนุกมากเลย ฮะ เป็นไงครับ หนาวไม่หนาวหรอ ได้รูปไหม ได้ถ่ายวันนี้เป็นตากล้องส่วนตัวคุณเจมส์คุณมาเป็นช่างภาพไพรเวทให้น้องเจคุณเจมส์ขอโทษไม่ใช่น้องเจมส์แล้วเราก็มากินกาแฟกันที่ร้านอาราบิก้าบรรยากาศวันนี้คือเหมือนคลิปญี่ปุ่นเมื่อปีที่แล้วเลยที่ตื่นเช้ากันมา แล้วก็มากินร้านอาราบิก้าเหมือนกัน ไปที่ใดต่อ นั่นเด็เดอะบันซิตี้พลาซ่าใช่ปะมันชื่อนี้ปะร้านคล้ายๆนี่ค่ะคล้ายไทยควันจำไทยควันได้ปะไทยควันที่ฮ่องกงที่เป็นอยู่ในคุกกินกาแฟในคุก อ๋อ อะไรประมาณนั้นที่แบบรีโนเวทใหม่ให้เป็นพื้นที่สาธารณะให้ทุกคนเข้าไปใช้ได้มีคาเฟ่มีอะไรต่ออะไรสถานที่ต่อไปที่เราจะไปชื่อว่า The Bund City Hall Plaza ที่เนี่ยถูกสร้างขึ้นตั้งแต่ปี 1922 เมื่อก่อนเป็นสภาเทศบาล แล้วก็กลายมาเป็นที่ทำการรัฐบาลนครเซี่ยงไฮ้อันนี้ก็เป็นผลงานของเดวิดชิปเปอร์ฟิลด์เหมือนกันก็คือเขาออกแบบใหม่ให้มันกลายมาเป็นพื้นที่สาธารณะจะเห็นว่าเนี่ยคืองานของเดวิดชิปเปอร์ฟิลด์มันจะประมาณนี้แหละมันจะเรียบมันจะดูแบบว่ากลมกลืนไปกับสถาปัตยกรรมแบบเก่าหลังจากนั้นเราก็ไปกินข้าวเที่ยงกันร้านนี้คือเราไปกัน2 รอบเพราะมันอร่อย เกมพามากินร้านอะไรวันนี้ ร้านอาหารไม่รู้จำไม่รู้ชื่อ แต่ว่าอันนี้เขาบอกว่าดัง ดังมาก คือเวลาเชฟทำนี่ต้องอุดหูเลยใช่ไหม จิงจงจงจิงเสียงดัง เห็นว่าร้านนี้มีคนรีวิวเยอะมากซึ่งคอนเฟิร์มว่าอร่อยจริงเมนูดังก็คือหมูผัดพริกหยวกกิฟอ่านชื่อไม่ออกขออนุญาตขึ้นชื่อให้แต่ว่าอร่อยจริงไม่เชื่อดูหน้าน้องเจมส์ได้ท
ที่ต่อไปที่เราจะไปกันมีชื่อว่าเทียนอันซันชัยพลาซ่าก็เป็นอีกหนึ่งตึกที่เท่มากๆออกแบบโดยสถาปนิกชาวอังกฤษโทมัสเฮตวิกไอเดียหลักๆเนี่ยคือเขาอยากให้ห้างเนี้ยมันไม่ใช่เป็นตึกห้างธรรมดาแต่ว่ามีรูปร่างเหมือนกับเป็นภูเขาที่มีคนบอกว่าก็ไม่มีอะไรมาถ่ายรูปเฉยๆแต่เราก็ด้วยความอยากรู้เราก็เลยมาเราก็เดินข้ามตรงสะพานมาเรากำลังจะไปตรงสวนนู้นพอข้ามสะพานมาแล้วเราก็ต้องเดินอ้อมมา หรือเหมือนจริงๆมันมีจุดให้ลงป่ะเราอาจจะลงแบบงง ลงผิดจุดไงแต่ก็ได้ ก็ได้แดดดีวันนี้จะหนาวจังใครๆก็มาป่ะที่เนี่ยไม่ใช่อะไรนะเพราะเจอคนไทยเยอะมากก็เลยคิดว่าทุกคนคงรู้จักที่นี่แหละคือจะมาถ่ายที่นี่ให้สวยน่าจะต้องมาตอนเช้าก่อนเที่ยง เพราะว่าพอนี่มาตอนบ่ายคือมันย้อน พระ แส อาง ทิตย์ไม่อยู่ฝั่งโน้นแล้ว ใช่ มันจะไม่เปิดดีเทลพวกตึก มันย้อนแสงถ่ายไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แล้วฤดูนี้ก็คือต้นไม้เหี่ยวแห้ง ใช่นี่หน้าหนาวไงที่นี่จะไม่มีอะไรให้ทำมากแต่ว่าถ้าใครอยากแวะมาดูตึกเนี่ยมันก็ว้าวอยู่นะแล้วจากนั้นก็มีคนหิวก็เลยแวะไปหาอะไรกินที่ Family Mart กันย่อยไหมไอติม เมจิก เราไปไหนซินเทนตี้ปะมันใช่ย่านที่มันเป็นแบบซอกไหมเราจะไปอะไรตามหาซาโลมอนเราจะไปตามหาซาโลมอนเหรอ ไอ้กิบลี หาซาโลมอนในกิบลี อร่อยไหม อร่อยต้องเปรี้ยวบ้านเรา ยาคูป่ะเขาบอกมีสาขาอื่นอีก ซินเทนตี้เนี่ยค่ะซินเทนตี้ ใช่ หรอ ให้กิบลี ปะกดเลือกดีๆเลย มันจะซื้อให้เหรอ จะยุให้ซื้อ ไม่ได้เลยนะเขาจะให้เราได้ซาโลมอนให้ได้เลยนะทุกวันไปสาขาอะไรนะอันฟูอันฟูไปสาขาอันฟูมาแล้วเราก็ยังไม่ถูกใจใช่ป่ะไอ้คู่ที่ถูกใจก็ไม่มีไซส์เขาก็แบบมันไม่ได้ ไม่เขาบอกว่าเขาเช็คให้แล้วบอกว่ากลับวันที่เท่าไหร่ แล้วเขาก็จะให้แบบมีไซส์อะไรรองแล้วก็คือจะส่งไปที่โรงแรมให้บริการดีประทับใจแต่เราอยากลองก่อนเขาก็เลยเช็คบอกว่ามันมีอีกคู่หนึ่งที่สาขาซินเทนตี้นะแต่เดี๋ยวคู่สุดท้ายถูกต้องแล้วก็ไม่ได้ Now or never แล้วก็ไม่ได้กระเป๋าแต่ว่าต้องได้แต่ว่าต้องได้ก็มีคนได้ไปแล้วเขาแทบจะแบบเหมือนว่าขอลองหน่อยแล้วสอนไปครึ่งเท้าเขาซื้อแล้วเอาเท้าแย่เข้าไปครึ่งเท้าเขาเอาละลองมาแล้วไงที่ไทยก็แบบว่าเราลองเช็คราคามาแล้วว่าที่นี่มันถูกกว่าที่ไทยประมาณตีเลขกลมๆก็ประมาณ 1,500 แต่แบบเขาเยอะกว่าด้วยนะเยอะกว่าสุดท้ายไม่ได้ซาโลมอนนะแต่ไปได้รองเท้ายี่ห้อเพนแทนซึ่งเป็นแบรนด์จีนที่กำลังไวรัลเลยช่วงเนี้ยก็จัดมากันคนละคู่เรียบร้อยใส่สบายจริงสมคำล่ำลือวันที่3เนี่ยเราออกไปนอกเมืองกันเล็กน้อยเรามากันที่เซี่ยงไฮ้การ์เด้นเอ็กซ์โปที่เนี่ยเขาก็จะมีจัดแสดงพืชพันธุ์จากโซนอากาศต่างๆมีเรือนกระจกที่ใหญ่มากๆเคยเห็นภาพในเน็ตแล้วว่าสวยดีก็เลยแวะมาเที่ยวกันประมาณหน้าหนาวต้นไม้อาจจะแห้งนิดนึงเช่นวันนี้ต้นไม้อาจจะแห้งนิดนึงแต่ว่าที่เราจะไปคืออยู่ตรงนี้ใช่เซี่ยงไฮ้กรีนเฮาส์มันจะเป็นแบบราคาวงกลมน่าจะเป็นแบบกรีนเฮาส์ที่ใหญ่แล้วก็แสงเข้าต้นไม้ก็น่าจะมีมันนั่งรถได้ด้วยนี่หว่าหรือว่ามันให้เดินวะแต่เส้นทางเดินนะเราว่าน่าจะมีรถนะโอ้เดินอย่างนี้ก็ไม่ไหวนะนี่ไงมีแบบนั่งจริงพอเข้าไปยังไม่เห็นต้นไม้เลยนะก็ประทับใจตัวโครงสร้างตัวสถานที่ของที่นี่แล้วเพราะแบบแสงมันสวยมากดูดิที่นี่เขาก็จะแบ่งเรือนกระจกเป็นภูมิอากาศประเภทต่างๆนะเราก็ค่อยๆเดินกันเข้าไปดูอย่างอันนี้ห้องแรกที่เป็นทะเลทรายเข้ามาคือกิฟนึกถึง Stranger Things เลยที่เป็นถ้ำที่น้องแม็กเขาอยู่ถ้ำที่ตัวเฮนรี่คริวไม่สามารถเข้ามาได้ใครที่ดู Netflix น่าจะนึกออกว่าหมายถึงซีนไหนในนี้ก็จะโชว์พวกพืชพันธุ์ต่างๆที่อยู่ในเขตทะเลทราย
คืออันนี้ไม่ได้หาข้อมูลอะไรมาเลยแค่ว่าสวยดี แต่ว่าเท่าที่ดูเหมือนจะมีเหมือนรอยนิ้วมือเพราะว่าน่าจะมีหลายเรือนแล้วแต่เรือนก็เป็นส่วนแต่ละแบบที่ไม่เหมือนกันยังไม่เคยไปเที่ยวทะเลทรายเนาะไม่เคยรูปสีสวยเว้ยหรอถ้าไปเที่ยวทะเลทรายเราเจออะไรแบบนี้ก็ไม่สวยขนาดนี้มันจะเล็กกว่านี้หน่อยอันนี้เขาจัดไงจะอยู่ในห้องทะเลทรายแต่งตัวแบบอุณหภูมิหนาวมากนี่มันเปิดคอปอย่างนี้เลยทางเดินเนี่ยมันจะมีความแบบวนไปวนมาขึ้นชั้น2แต่ตรงชั้น2คือสวยมากอันนี้คือตรงที่กิฟนั่งถ่ายคอนเทนต์กับเจ้านะที่เป็นถ่ายคอนเทนต์ที่เป็นงานครับแล้วพี่เจ้าก็บอกว่าที่เนี่ยเหมือนจูราสสิคพาร์คเลยตรงไหนมันจูราสสิคพาร์คแบบโครงสร้างหรือว่าอะไรเงี้ยมันดูเหมือนแบบเป็นห้องวิจัยแบบจะมีไดโนเสาร์อยู่ข้างในอะไรเงี้ยความรู้สึกนะฉันมีจินตนาการข้างล่างนั้นเวกหน้าแม็กก็เพิ่งดูมาไงมันให้ฟีลแบบจูราสสิคเวิลด์ว่ากว่าพาร์คแล้วว่าเวิลด์คือภาคใหม่ของผมคืออย่างเดียวกันไม่เหมือนดูเวอร์โครงสร้างโคตรเวอร์นี่เดี๋ยวมันมีห้องอื่นอีกส่วนต้นไม้เนี่ยอันนี้เป็นป่าดิบมีหมอกด้วยเนี่ยมีแบบเมื่อกี้เราอยู่ที่ห้องแซนแซนมิราชต่อไปเราจะไปห้องที่เบอร์2มันคือเบอร์2เหรอต้องเข้าลูกศรมันชี้ exit หรือเปล่าคุณคือให้เข้าได้แค่อันเดียวเหรอไม่ใช่หมายถึงว่าลูกศรถ้าดูลูกศรไปทิศทางอาจจะไม่ได้อันนี้ก็คือหลงทางกันนะแล้วก็ไม่รู้ว่าเจมหายไปไหนก็เลยเดินมั่วไปแล้วกันอันนี้มันอยู่บ้านเลยนะอากาศเป็นบ้านเราอากาศร้อนเขาก็เอาแบบเส้นทางเดินมาให้แหละแต่ว่ามันก็จะยาวหน่อยใช่เหมือนแบบเมื่อกี้เราอยู่ข้างล่างแล้วเราเดินมาข้างบนเป็นชั้น2แล้วเราก็กำลังจะเดินลงไปข้างล่างอีกทีมันจะแบบเหมือนวนไปเรื่อยๆคิดว่าฟิลเป็นไงอันนี้ห้องนี้เหมือนบ้านเหมือนอยู่บ้านเลยเหมือนอยู่บ้านแต่ว่าเขาจัดไม่ได้จัดเป็นสวนป่าให้อารมณ์เหมือนสวนตามโรงแรมสวนตามโรงแรมมันดูดีอ่ะดูกำแพงแบบไม่ได้ดูธรรมชาติเหมือนโรงแรมสุขุมวิทอะไรฟิลนั้นถ้าพวกโรงแรมสุขุมวิทชอบเอาต้นตีนตุ๊กแกมาปลูกแบบเต็มผนังอย่างนี้ละมั้งครับอันนี้ก็จะเป็นกิฟต์ที่พาเจ้าเดินทัวร์ต้นไม้ชี้ต้นนู้นต้นนี้แล้วก็เล่านู่นนี่ให้ฟังต้นนี้สวยต้นเฟิร์นขากระต่ายที่บอกมันขากระต่ายเพราะว่าเขาบอกลากมันเหมือนเขากระต่ายเราก็มองว่ามันขากระต่ายตรงไหนวะเป็นขาแมงมุมเลี้ยงง่ายมากจำชื่อไม่ได้แล้วผู้ด่างนี่ด้วยผู้ด่างต้นนี้ด้วยจำชื่อไม่ได้ตระกูลฟิโลเดนดรอนแล้วนี่ข้าวหลวงทางลายเปิดเลยนะเป็นหนวดต้นไม้ที่นี่ใหญ่มากเลยแบบรู้สึกว่ามาที่เดียวทั้งวันได้ถ้าไม่ขี้เบื่อนะมาเดินเล่นอะไรเงี้ยได้ทั้งวันได้ทั้งวันแต่ต้องอากาศอย่างนี้นะใช่มันกว้างมากเดินไปนู่นดีกว่าเดินไปไดรี่ควีนดีกว่าอยากกินไดรี่ควีนป่ะห้องที่2 Cloud Forest เดินไปดูปลาหน่อยเดินไปดูปลาหลังจากนั้นเราก็ไปนั่งพักกินไอติมไดรี่ควีนกันข้างนอกแล้วก็มานั่งพักกินไอติมวันนี้อากาศน่าจะร้อนสุดในทีแล้วมั้งใช่ปะไม่หรอกมั้งไม่ใช่คือเหมือนเราดูอุณหภูมิดูพยากรณ์จริงวันหนึ่งที่แบบว่าร้อนสุดหรออร่อยปะยัง โอ้โหถือมา3 ถ้วยกินไงอร่อยปะมันไม่มีที่ไทยนะรสนี้เหมือนไอติมกะทิบ้านเราไอติมกะทิที่ใส่ข้าวเหนียวคือที่สั่งมาเนี่ยเป็นไอติมรสข้าวอะไรสักอย่างจัดไปก็อร่อยดีนะอร่อยดีนูไอติมรสเข็นที่ใส่ขนมปังไอติมกะทิใส่ขนมปังที่ใส่ข้าวเหนียวที่นี่กว้างมากนะคะคือถ้าใครชิวๆสามารถมาได้ทั้งวันเลยวันนี้เราก็อยู่ที่นี่กันทั้งวันแล้วก็จบวันแต่เพียงเท่านี้วันที่4เรามาเที่ยวโซนนอร์ทบันกันที่แรกที่เราจะไปกันจะเป็นร้าน Manner Coffee สาขาที่เจมบอกว่าสวยที่สุดในเซี่ยงไฮ้
Manner Coffee อ่ะพยายามหาแล้วแต่ไม่รู้มันอยู่ตรงไหน อ๋อ ก็เลยอาจจะต้องเดินตามหานิดนึง เพราะเดินตามฝูงชนแบบจะได้นะทุกคนจะมาที่เดียวกันหรือเปล่า ไม่แน่ใจแต่ตอนนี้อยู่นอร์ทบันแหละ อ้าวเขาไม่ได้ไปทางนู้นเหรอ ก็แมนเนอร์ก็คืออยู่นอร์ทบันสาขาแมนเนอร์ไม่มีหลายสาขา อ๋อ แต่ว่า โอเค อันนี้อยู่นอร์ทบัน อืม นี่ก็จะเป็นอีกวิวหนึ่งที่คนเขามาถ่ายจากมุมข้างล่างขึ้นไปมุมเสยแล้วก็จะเห็นตึก Pro เค Pro เคปรากฏว่าร้านเนี่ยหาไม่ยากเลยออกไปก็เจอเลยไม่ค่อยหนาวนะวันนี้ ไม่ค่อยหนาวแต่ก็หนาวอยู่ หนาวเหรอ เย็นๆก็หนาวน้อยกว่าเมื่อวานเยอะ อะไรนะ ว่าอะไรนะ บอกว่าดูแล้วไม่น่ามีที่นั่งเลย อะไรนะนั่งข้างนอกได้ อ๋อ นี่ไงมีบาร์ข้างนอกปะไปนั่งจ้องหน้าเขา เขาเรียก face to face แบบจ้องนะเอ้ย ใช่เก้าอี้ไหม ใช่ มีโต๊ะเนี่ยนั่งนี่ได้ คุยผ่านกระจก คนเขาบอกว่าสาขานี้มันสวยที่สุดในเซี่ยงไฮ้ของแมนเนอร์นะ เพราะว่าออกมาเราจะเห็นวิวนี้ เลิศร้าน Manner Coffee เนี่ยมีหลายสาขานะคะ เราก็แวะเข้าไปกินกาแฟกันหน่อยทำไมหรอ อ่านไม่ออก ไม่ใช่เราเดินไปเอา ไม่รู้ว่าเขาเรียกแล้ว แต่ว่าเขายังไม่ได้เรียก สีไม่ดีนะสีฟ้ากับสี คิดมาแล้วอันนี้แค่เสิร์ฟ นิ้วมา เดอร์ตี้ลาเต้ใหญ่อเมริกาโน่ ตอนนี้กิ๊บมาเนี่ยรู้สึกว่าแสงมันจะจ้าไปนิดนึงนะ เพราะว่าวันนี้ฝุ่นเยอะ แต่ก็ชิลเลยแหละ คือถ้าใครมาช่วงแสงสวยๆ น่าจะสวยมากๆ กินกาแฟเหมือนยังไม่อิ่มก็เลยไปซื้อวอฟเฟิลกินกันต่อ ให้3 ไม้ด้วย กินเลย เป็นไง ร้อน เป็นไงเจมส์ คู่ อย่างหนึงที่กิ๊บชอบเกี่ยวกับเซี่ยงไฮ้มากๆเนี่ยก็คือทุกที่มันเดินเชื่อมกันได้หมดเลย อย่างโซนนอร์ทบันเนี่ยก็คือเดินเที่ยวได้หลายจุดเลย เราก็แวะมาจุดที่ตอนนี้กำลังไวรัลมากๆก็คือโซนไข่เงินที่เป็นสวนแล้วก็มีก้อนไข่สีเงินตรงนี้ เว็บร้านคุณคลาวดี้ป่ะเนี่ยคลาวดี้แล้ว เราตั้งไว้ 6,000 กว่าเดี๋ยวนี้ลูกศิษย์เขาเริ่มรู้แล้วว่าต้องตั้งอะไรเป็นอะไรนะที่เจ้าสอนมาดี โบกมือนี่กระโดด ยากไป ตีลังกา นี่เหมือนจะเป็นมุมที่เห็นหลายๆคนแบบว่าขึ้นลิฟต์มาใช่ปะตรงไข่แบบขึ้นลิฟต์มาแล้วก็เดินออกมาก็จะเห็นนะว่าเป็นสวนก็คือเป็นคนถ้าเกิดว่าใครอยากถ่ายมุมแบบมุมตึกเพร์ลแบบว่าอะไรใหม่ๆแต่ก็ไม่ใหม่แล้วบางใครๆก็มา มุมที่คนน้อยแล้วกัน คนน้อยมันน้อยกว่าเดอะบันออริจินอลอ่ะอันนี้กิฟก็ลองเดินขึ้นไปสะพานด้านบนดูเผื่อมีอะไรดี อันนี้เราขึ้น ขึ้นโอสะพานไอ้เงินสะท้อนเมื่อกี้ แต่ว่ามันมัวมากเลยอากาศ มันมัวมาก แต่ถ่ายวิดีโอสวยนะ เหมือนมีฟุ้ง มีแบบดิฟฟิวเซอร์ใหญ่ ๆตั้งอกตั้งใจกันมาก สีเจมรหัสสีเดียวกับราวกันตกเลยว่ะ ๆ บอกแล้ว ไม่แล้วหมวกฟ้าเนี่ย หมวกฟ้า เห็นไหม นี่คือรู้ปะถามจริงรู้ปะ ไม่รู้ ครั้งก่อนมันคนละสีเขาปิดอยู่ อ๋อถัดจากตรงนั้นไม่ไกลเนี่ยก็เดินมาอีกนิดนึงก็จะเจอลานตรงนี้ที่แบบสวยไม่แพ้กันเลยจะเป็นลานที่มีดอกไม้ถ่ายรูปออกมางามเลยแหละอันนี้เดินมาจากตรงไข่หน่อยเดี๋ยวมันมีแบบสวนดอกไม้อะสวยดีเป็นแบบ เหมือนเราโชคดีพอดี ที่มาเจอสวนดอกไม้ โทรหน่อยกล้องอะไร A7 5 Mark มันโอเวอร์อีกแล้ว 5 เอาใหม่ เอาใหม่ A7 Mark อะไรยังไงอีกทีโอเควันนี้เรามีคนพกกล้องใหม่มานะคะ 5 A7 Mark นี่อะไรโฆษณา เราก็เลยแวะหยุดให้พี่เจ้าเขาลองกล้องใหม่ของเขาหน่อย สวยปะสวยเนาะกล้องเขาดีสถานที่ต่อไปเราจะไปมุมถ่ายรูปคลองหงโขกที่เห็นหลายๆคนเขาไปกันก็เลยไปตามรอยซะหน่อยเจอและคลองหงโขกก็เหมือนจากจุดเมื่อกี้มามันก็จะมีคลองแล้วก็หาวิธีเดินเรียบคลองมาเรื่อยๆก็จะเจอมุมนี้นี่ไงมองปุ๊บเป็นหอคอยทาวเวอร์
นี่ไงบ้านสามหลังสีส้มนี่ไงมุมนี้เห็นบ้านสามหลังแล้วก็มีตึกข้างบนอะไรนะ ไม่มีคนเลย ไม่มีคนเลย แปลกใจที่ไม่มีคนเลยเพราะเห็นคนมาเยอะนะมุมเนี่ย มุมเนี้ยเลยนะ ในเน็ตใช่ อ๋อ จากจุดนี้เราสามารถเดินไปอีกสถานที่หนึ่งที่ก็เป็นที่ทุกคนมานะเวลามาเซี่ยงไฮ้ก็คือ1933โอมิลฟันบอกว่าอะไรนะ ตึก บอกว่าโอมิลฟันอ่ะ โอมิลฟันอ่ะ บอกว่าติดกับตึกโซฟิเทลโรงแรม แต่ไม่นึกว่ามันจะติดแบบ ตัวนี้ติดแบบอีกนิดนึงอีกนิดเดียวอ่ะถ้ามันชนกันมันไม่ได้อยู่แล้ว ใช่ แต่ก็ไม่คิดว่าจะขนาดนี้ จริง จำประวัติไม่ได้ จำได้แค่ว่าเป็นโรงฆ่าสัตว์เก่า เป็นโรงฆ่าสัตว์เก่า น้องกิฟในอนาคตจะรู้น้องกิฟในอนาคตจะ voice over ให้ที่นี่เนี่ยสร้างเมื่อปี 1933 นะตามชื่อเลย เดิมเป็นโรงฆ่าสัตว์สมัยอาณานิคมอังกฤษ ตึกก็จะเป็นสไตล์อาร์ตเดโคคอนกรีตดิบๆ ที่แบบเท่มากๆ ตอนนี้เขาก็รีโนเวทมาเป็นพื้นที่สร้างสรรค์มีแกลเลอรี่ร้านอาหารที่จัดอีเวนต์อะไรต่างๆ วันนี้มาอากาศค่อนข้างขมุกมัว ก็เลยอาจจะไม่ค่อยเห็นอะไรเท่าไหร่แต่ว่าก็สวยนะ เป็นคอนกรีตแบบตึบๆบูทอลิซึม ตากล้อง ปังไม่ไหว ในแบบ แดเนียลซิมมอนว่ะ รู้จักใช่ไหมยังไม่เชื่อฉันหรอกเหมือนแดเนียลซิมมอน จริง เห็นยังไงตอนแรกคิดว่าจะอยู่ไม่นานนะ สรุปว่าอยู่เป็นชั่วโมงเลยนะ ถ่ายรูปกันอยู่นั่นนะเพราะว่าหันไปมุมไหนมันก็เท่ไปหมดเลย คือเห็นแล้วก็มีคำถามว่าโรงฆ่าสัตว์ตึกต้องเท่ขนาดนี้เลยเหรอ ดูมีดีไซน์ เสื้อผ้าผมก็เข้าแน่ที่นี่ ทำมึน ดำๆ เท่ๆ ดิบๆ ต้องมาที่นี่ มีไหมมีอะไรจะมี ดึมๆถึมๆมันๆเท่ๆดิบๆ ไม่มี วันนี้เนี่ยจะเป็นวันที่ยาวนานสักหน่อยเพราะว่าเรามีแพลนจะไปดูซันเซ็ตกัน แล้วก็มีแพลนจะไปถ่ายเมืองกันตอนกลางคืนด้วย ที่เราจะถ่ายแสงเย็นวันนี้ก็คือที่เดอะบันเหมือนเดิมเลยกลับมาเดอะบันอีกแล้ววันนี้แสงอย่างสวยสดใสเหมือนอารมณ์เราในวันนี้แล้วเรียนทะเลจะมาแบกมา4 วัน ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว กำลังจะออกมาแล้ว สวยเว้ย ดูดิถ่ายท่าเดียวกันด้วย สวยปะ ฮะ สวยปะ ยังไม่เห็นภาพเงยหน้า น่ารักอ่ะกลับสู่สถานการณ์ปกติ หมายถึงอะไรอ๋อเปลี่ยนเลนน้องเจมส์ซื้อ KFC มาให้อยู่ KFC เจมส์บอกว่าเจมส์อยากถ่ายเดอะบันตอนที่เขาเปิดไฟแบบจังหวะเปิดไฟเลยแบบปั๊บ จังหวะเปิดไฟของตึก ตึกฝั่งที่มันดูเป็นยุโรปเพราะว่านั่นแหละทีนี้ก็เลยไม่กล้าไปกินข้าวไก่เลยซื้อ KFC กินง่ายๆแล้วเนี่ยสแตนบายเราซื้ออะไรมา ซื้อน้ำแข็งมาตอนนี้ น้ำแข็งแบบน่ากินมาก เหมือนเป็นเป็นน้ำแข็งแบบใส่เหล้าอะไรพวกเนี้ยเขาก็มีแบบเซตเหล้าให้ดูด้วยนะว่าแบบต้องจับคู่กับอะไรนู่นนี่นั่นมีหลายแบบ แต่เราอยากกินโค้กเย็นๆคือไปจับโค้กแล้วมันไม่ค่อยเย็นทั้งที่ตอนนี้หนาวครับ หนาวไม่พอ ดูน่ากินมาก โอ้โหแล้วแบบบอก ชื่อไหม สดชื่น Moving Podcast กินไก่ อะไรนะ บอกว่า Moving Podcast กินไก่ เฟี้ยวดีนะ อันนี้เลงอะไรกัน
เล็งมุมถ่าย มุมถ่ายไฟเปิด ตอนไฟมันเปิดที่เดอะบันช่วงเวลานี้จะเปิดประมาณ6 โมงแล้วแต่ฤดูบางทีก็เปิดทุ่มนึงบางทีก็เปิด6 โมงแน่หนามันมืดเร็วก็อาจจะ6 โมงมันจะแบบ รอชมนะคะ เดี๋ยวขึ้นคลิปให้ แต่ตอนนี้เธอสวยมากกิฟนั่งเฝ้ากระเป๋านะก็เลยไม่ได้ไปด้วยแต่เดี๋ยวดูนะมันสวยมากเลยกลับไปที่ไปเมื่อเช้าไปที่ นอตบันตรงไข่ตรงไข่เงินจากเดอะบันเนี่ยเราก็เดินเลียบน้ำไปเรื่อยๆแล้วระหว่างทางคือบรรยากาศดีมากแล้วก็คุยกันว่าทำไมตึกวันนี้มันไฟสว่างกว่าปกติอ๋อเรารู้แล้วทำไมไม่วันก่อนเป็นวันเสาร์อาทิตย์เขาก็ไม่ทำงานกันไฟจะไม่เปิดหรอคิดเองโอ้นี้วันทำงานยังไงล่ะตรงนี้ไม่รู้เรียกว่าอะไรแต่แบบสวยมากเลยคือเห็นทั้งฝั่งเดอะบันที่เป็นตึกยุโรปใช่ไหมแล้วก็เห็นเมืองด้วยว้าแล้วไม่มีคนด้วยประเด็นถ่ายรูปเหรอไม่ถ่ายคลิปอ๋อสวยเสียจนอดไม่ได้สวยจริงดูเขาทำอะไรใช้อยู่คือ55-200นี้คนเมื่อกี้เขาก้าวตูดหรอจริงเหรอเย้แล้วก็เข้ากล้องเลยนะเราก็เดินกันไปเรื่อยๆเลยนะมาจนถึงสวนดอกไม้มาจนถึงนอตบันมาจนถึงไข่เงินเมื่อเช้าส่วนตัวคิดว่ากลางคืนเนี่ยสวยกว่าเยอะเลยพอเดินมาตรงนี้แล้วรู้สึกชอบตรงที่เดินมามากกว่าที่เดินผ่านมาตรงไฟส้มๆหมายถึงตรงนู้นที่ใช่ตรงนู้นที่เดินผ่านมาเมื่อกี้คือมันก็มีข้อดีข้อเสียต่างกันคือตรงเนี้ยเราจะเห็นตึกเต็มแบบไม่โดนบังแต่ตรงนู้นก็จะโดนตึกอื่นบังแต่รู้สึกตรงนู้นน่ะถ่ายได้2 ฝั่งเลยรู้สึกว่าคนน้อยกว่าไฟสลัวกว่ามูดดีกว่ามันไฟมันจะออกแบบส้มๆแต่ตรงนี้มันจะแบบขาวสว่างจ้าตรงนี้ฟิลสนามบอลเปรียบเทียบได้เห็นภาพตรงนู้นแบบไฟแบบสลัวหน้าพาแฟนไปเดินอะไรเงี้ยนะเมื่อกี้เธอไปถ่ายรูปไปถ่ายอะไรมาไปถ่ายมุม next generation of เซี่ยงไฮ้ที่มันเขียนไม่ใช่โชว์หน่อยเป็นนี่ตัดจังหวะให้ด้วยสวยว่ะคนนี้มาช่วยถ่ายรอบเดียวเทคเดียวผ่านครับจบจ้างได้เปล่าเพราะว่าไม่มีเทค2ไม่งั้นต้องไปต่อแถวไม่แล้วอยู่ดีๆแบบไม่คิดว่าลิฟต์จะเปิดเลยหรือว่าจะต้องรออะไรวะยังกำลังจะกดเลยอยู่ดีๆลิฟต์ยังเปิดกดเรคคอร์ดยังไม่ทันตั้งตัวอะไรเลยยังไม่ทันแบบเอาแล้วน่าจะเอาอะไรอย่างเงี้ยแบบอยู่ดีๆลิฟต์เปิดโอเคกดเลยแล้วนี่ก็คือเปิดปิดตลอดเลยนะลิฟต์อะลิฟต์ไม่ได้มีไว้สัญจรหนูเอาไว้ถ่ายเหมือนเอาไว้ถ่ายอันนี้ก็ให้น้องเจมสอนนะว่าถ่ายคอนเทนต์มือป้องปากเนี่ยเขาทำกันยังไง ต้องเอามือออกก่อนหรือเข้ามาเลยหรือว่าเข้าออกแล้วค่อยเข้าหรือว่าเข้าอยู่แล้วเวลาแบบนี้จะนับแบบโอเค1 2 3แล้วก็จะไง1 2 3จะเอาไหม1 2 3เอาใหม่ตามช้า1 2 3ไหนดูได้แย่เดี๋ยวฉันเปิดไม่ทันนะ แล้วมันไม่ใช่เวอร์ชันอังกฤษด้วยนะ
อันนี้เวอร์ชันจีนด้วยนะโถเอ้ยไม่ทันอ่ะเธอต้องลงไปนู่นเลยนั่นน่ะสปอตไลท์ส่องเร็วโอ้ยแกเต้นเก่งเลยเนี่ยว่าไปรายการซ้อมมาแน่ๆอย่างเงี้ยซ้อมมาแน่ๆฮะซ้อมมาแน่ๆเก่งเกินเสียงหัวเราะ เป็นไงท่ามกลางสปอตไลท์วันสุดท้ายเนี่ยเราก็ไปเดินเล่นกันที่ถนนอันฟู่นะก็มีช้อปปิ้งมีอะไรกันนิดหน่อยก็ไม่ค่อยได้ถ่ายอะไรเท่าไหร่แหละแล้วก็ได้มีไปนั่งเรือข้ามฟากด้วย ก็ได้บรรยากาศดีแต่คนเยอะอยู่เหมือนกันพอลงเรือเสร็จก็เดินเล่นมาดูเขาเปิดไฟจากอีกฝั่งหนึ่งริมแม่น้ำรอบนี้มาเซี่ยงไฮ้หลายวันมากๆแล้วก็มาเป็นครั้งที่2ด้วยก็ยังเป็นเมืองที่กิฟชอบอยู่นะรู้สึกว่ามีอะไรให้ทำเยอะกว่าที่คิดเยอะเลยก็ถ้าใครมีโอกาสได้มาก็หวังว่าจะชอบเหมือนที่กิฟชอบนะคะวันนี้ก็มีเรื่องมาแชร์เท่านี้ค่ะไว้เจอกันคลิปหน้า